อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวออกจากปัญหาที่เราเจอในชีวิตของเราได้เราจะต้อง shift focus เวลาที่เรากำลังเจอปัญหาเนี่ยมันเหมือนว่าคลื่นเรากำลังตกเราอยู่คลื่นไหนเรากำลังดึงดูดสิ่งนั้นเราอะชิฟโฟกัสแล้วแต่เรายังรู้สึกว่าข้างในเราอะมันยังคิดถึงมันตลอดเวลาเลยอะอย่างเงี้ยจะต้องทำยังไงต้องcalm nervous system การดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันปัญหาที่มันมาอยู่ตรงหน้าเราอะมันเป็นผลของการกระทำของเรามันคือ cause and effect ที่มาจากอดีตแล้วเราจะทำยังไงกับปัจจุบันเพื่อที่จะให้ปัญหาเนี้ยมันหายไปในอนาคตถ้าเธอยิ่งพูดถึงอดีตจะวนกลับมาเพราะว่านี่คือ law of attraction ถ้าคนที่ขี้บ่นชอบบ่นน่ะมันก็ยิ่งทำให้ปัญหามันไม่หายไปจริงไหมถูกต้องค่ะการบ่นนี่คือการพูดแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วข่าวทาง spiritual คำพูดของเรานี่เหมือนกับไม้กายสิทธิ์ดังนั้นถ้าคุณบอกว่านี่คือปัญหานี่คือ problem มันจะคือ problem ตลอดไปต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bobby Percy Podcast นะคะ Podcast ที่จะมาคุยกันถึงเรื่องพลังงานพลังจักรวาลแล้วก็เรื่องของจิตวิญญาณค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะถึงเรื่องหนึ่งที่คิดว่าทุกคนนะคะน่าจะต้องเคยเจอในชีวิตของเรานั่นก็คือปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนั่นเองแต่ว่านะคะปัญหาทุกปัญหาย่อมมีทางออกค่ะและยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะคะยิ่งทำให้เราเนี่ยต้องเจอกับปัญหาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันถึงว่าในสาย spiritual นะคะหรือว่าในสายทางจิตวิญญาณของเราเนี่ยเรามีวิธีอะไรบ้างนะคะในการที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นหรือว่าออกจากปัญหาทุกปัญหาที่เจอในชีวิตได้เหมือนถ้าเราไปเล่นเกมใช่ไหมหรือว่าไปห้างมันจะมีทางออกฉุกเฉินเหมือนเป็นป้ายแบบว่าออกทางนี้สิแน่นอนมันก็จะออกเร็วกว่าอยากรู้ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยชีวิตเราเนี่ยเจอปัญหาเข้ามาอะไรที่จะทำให้เราสามารถออกจากปัญหานั้นได้มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงอย่างที่บอกเป็นเรื่องของพลังงานมันจะไม่ได้แบบว่าออกเลยในทันทีทันใดวันนี้เราจะมาบอกกระบวนการดีกว่าวิธีการว่าถ้าอยากจะออกจากปัญหาเนี้ยแบบเป็นทางลัดนะอาจจะไม่ได้แบบทันทีทันใดแต่ออกได้อาจจะรวดเร็วกว่าที่เราคิดเอาไว้อันนี้คือใช้ได้กับทุกปัญหาในชีวิตเลยถูกไหมทุกปัญหาในชีวิตทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินสุขภาพหรือปัญหาชีวิตที่เป็นอยู่ที่เขาบอกว่าจิตตกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกวันนี้เราจะมาบอกให้อยากรู้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวออกจากปัญหาที่เราเจอในชีวิตของเราได้คือในสาย spiritual ของเราเนาะเราพูดถึง energy เป็นหลักคือในเรื่องของพลังงานแน่นอนว่าเราจะต้อง shift focus คือเราจะต้องเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหานี้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ intention หรือใส่ attention เข้าไปเนี่ยอันเนี้ยมันจะยิ่งทำให้พลังงานเรื่องนั้นน่ะใหญ่ขึ้นเหมือนเราไปให้ความสนใจกับมันเอาพลังงานที่เรามีใช่ค่ะไปใส่เข้าไปในปัญหานั้นใช่ก็ทำให้ปัญหามันใหญ่ขึ้นแทนที่เราจะเจอทางออกเราจะยิ่งเจอปัญหาในปัญหาและซ้อนปัญหาเข้าไปอีกมันจะยิ่งแบบขยายใหญ่ขึ้นเป็นวงกว้างถ้าในทาง spiritual หรือทางพลังงานเราจะพูดว่าแบบว่า where our intention goes where the energy flow แทนที่เธอจะเอาเวลาของเธอไปนั่งหมกมุ่นคุ้นคิดมันจะออกยังไงนะอย่างเงี้ยชิฟโฟกัสค่ะคือไปหาเรื่องที่เธอมีความสุขไปดูหนังไปฟังเพลงชวนเพื่อนออกไปกินข้าวพูดง่ายๆก็คือว่าอย่างที่บอกคือจริงๆทุกอย่างเป็นพลังงานหมดยิ่งเธอไปโฟกัสสิ่งที่มันไม่ดีปัญหามันก็จะอยู่ปัญหาอย่างนั้นการชิฟโฟกัสเนี่ยมันเทียบเท่ากับการเปลี่ยนคลื่นถูกไหมใช่ค่ะคือการเปลี่ยนคลื่นเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเราอยู่ในคลื่นเดียวกันถ้าเธอมองเรื่องอะไรก็ตามแต่เรื่องนั้นน่ะเธอสู้เรื่องนั้นนะด้วยความโกรธด้วยความเกลียดด้วยความแค้นเนี่ยมันอยู่เลเวลเดียวกันเลยในบริเวณคลื่นเนี่ยมันอยู่เลเวลเดียวกันเราออกไม่ได้อันนี้แน่นอนเราต้องอยู่คลื่นที่สูงกว่าเหมือนนกบินคนที่มองปัญหาในเลเวลเดียวกันกับเราในตอนนั้นน่ะแน่นอนอารมณ์มันต้องอยู่ตรงนั้นแหละจะออกจากตรงนี้ยังไงแล้วแฮปปี้เลยบางทีมันก็ฝืนธรรมชาติของมนุษย์เราจนเกินไปไงทางที่ดีคือเราก็คือเปลี่ยนคลื่นไปทำอย่างอื่นที่เรามีความสุขในเวลานั้นเอาแบบง่ายๆไม่ต้องถึงขั้นว่าแบบว่าโอ้โหฉันจะต้องเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศไหมคะหรือว่าฉันต้องไปเข้าใจปะไปกู้หนี้ยืมสินไปซื้อของแพงๆเพื่อมาแก้ปัญหานี้อาจจะไม่ใช่แบบนั้น
อาจจะทำได้ง่ายๆโดยการแค่ดูหนังฟังเพลงหรือว่า ใช่ อะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนโฟกัสไปจากปัญหา ใช่ ที่เราเจอ ใช่ อย่างเงี้ยพูดได้ไหมว่าเวลาที่เรากำลังเจอปัญหาเนี่ยมันเหมือนว่าคลื่นเรากำลังตกอยู่ อันเนี้ยเป็นไปได้เพราะว่าอย่างที่เราเคยพูดกันทุกอย่างบนโลกใบเนี้ยคือ energy เรามี vibration อยู่ เราอยู่คลื่นไหนเรากำลังดึงดูดสิ่งนั้น ดังนั้นในคลื่นของพลังงานหรือจักรวาลเนี่ยเราเชื่อว่าทุกอย่างอะ abundance คือความมั่งคั่งความสมบูรณ์อะมีแบบเผื่อเหลือเผื่อขาด unlimited ให้ทุกคนอยู่แล้ว สิ่งที่คุณไม่เคยเจอมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มี คุณอาจจะอยู่ผิดคลื่นอยู่ เหมือนฟังคลื่นวิทยุช่องนี้เพลงนี้อีกคลื่นหนึ่งเป็นอีกเพลงประเภทหนึ่ง2คลื่นเนี้ยเขาก็เล่นเพลงใครเพลงมันอยู่ ง่ายๆเลยถ้าเราอยากจะออกจากปัญหานี้ได้ก็คือเราต้องเปลี่ยนคลื่น ง่ายสุดอันเนี้ยหรือบางคนชอบนี่ไงไปดูหมอดู บางคนเปลี่ยนคลื่นในการทำไงคะไปดูหมอดู แล้วถามหมอดูว่าจะทำยังไงกับปัญหานี้ดี ใช่ วันแรกที่ฟังก็รู้สึกสบายใจอยู่ สักพักหนึ่งเอาละพอขึ้นตกทำไงคะ เปลี่ยนหมอ คือเหมือนปัญหาไม่หายไปอะ ไม่หาย ใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ โดยการที่ให้หมอดูเนี่ยดูเลย แต่ถ้ามาในทางสาย spiritual เราเชื่อว่าเราคือ creator เราเชื่อว่า energy ทุกอย่างถ้าเราเปลี่ยนภายในภายนอกจะเปลี่ยน เนี่ยคือวิธีการที่เราไม่ต้องเสียเงิน เราสามารถเปลี่ยนได้เองจากที่บ้าน หรือเรากำลังเดินทางอยู่ พูดง่ายๆคือเราสามารถชิฟโฟกัสได้หมด ฟังเพลงก็ได้ไปหาขนมอร่อยกิน ดูตลกอะดูอะไรขำๆอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจในเรื่องของการเปลี่ยนคลื่นแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเปลี่ยนคลื่นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราอะชิฟโฟกัสแล้วเราเปลี่ยนเราพยายามไปดูหนังฟังเพลงหรือพยายามไม่จดจ่อกับมันแล้วอะแต่เรายังรู้สึกว่าข้างในเราอะมันยังคิดถึงมันตลอดเวลาเลยอะอะไรอย่างเงี้ยจะต้องทำยังไง อันเนี้ยเป็นเราทุกคนเป็นมันไม่ใช่ว่าโหคุณอย่างที่เคยบอกแนนเนาะจะไม่ให้มี emotion เลยอะต้องไปอยู่ป่าคือทุกคนจะต้องเจอ challenge หรืออะไรบางอย่างในชีวิต สิ่งที่ทำได้นะคะก็คือต้อง calm nervous system ถ้าเป็นภาษาไทยคือพูดว่ายังไงดีมันเหมือนกันดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ใช่คือพูดง่ายๆคือเวลาที่เรากลัวเนี่ยเวลาที่เราแบบ anxious เวลาที่เรา upset หรือเวลาที่เราแบบตระหนกอะเธอเชื่อไหมว่า nervous system ระบบในประสาทของร่างกายของเราทุกอันน่ะเขาจะทำงานแบบไม่ flow เลยมันจะไม่มีความแบบ regulate อยู่อันเนี้ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะตัวของเราก็คือ energy เวลาที่ยูส่งความยุ่งเหยิงออกไปอะแบบส่ง energy ความยุ่งเหยิงออกไปมันก็จะได้ความยุ่งเหยิงกลับมาอยู่แล้วดังนั้นเราจะต้อง calm nervous system มีวิธีอันหนึ่งของหลุยส์เฮอันเนี้ยเป็นคุณป้าหรือคุณยายคนหนึ่งของเราที่เราแบบค่อนข้างจะเคารพเขามากเป็นเพราะว่าช่วงที่เรารู้เรื่องเนี้ยเราจะดูวิดีโอของหลุยส์เฮบ่อยมากหลุยส์เฮจะพูดคำหนึ่งแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาลองไปใช้ดูที่บ้านหลุยส์เฮจะบอกว่าให้พูดกับตัวเองว่า all is well I am safe and everything is working out for me on the highest good ประมาณว่าเชื่อว่าตอนนี้ฉันปลอดภัยทุกอย่างจักรวาลกำลังแก้ไขปัญหาให้ฉันหรือทำงานให้ฉันหรือดำเนินการให้ฉันเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเสมอเราเคยได้ยินประโยคเนี้ยเวลาที่เขาแบบว่าเอาไว้ใช้สำหรับคามเด็กหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของเป็นแพนิคหรืออะไรแบบเนี้ยคล้ายๆกันเหรอเคยได้ยินแบบนี้ประมาณว่าเวลาที่เด็กอะฟรีกเอาท์หรือว่าเวลาที่เขาตกใจร้องไห้หรือกรีดร้องหรืออะไรแบบเนี้ยคือเราสามารถแบบไปกอดเขาได้โดยการที่เราอะพูดเขาว่าแบบโอเคยูโอเคไม่เป็นไรยูปลอดภัยไม่ต้องห่วงแล้วเราเคยใช้กับลูกนะแล้วมันได้ผลนะพออันเนี้ยคือเวลาเธอตระหนกอะคือเข้าใจเรื่องมันใหญ่มากอาจจะบอกว่าปัญหาของแต่ละคนไม่เท่ากันอันเนี้ยเรื่องจริงจะบางคนจะมาบอกว่าเธอไม่เข้าใจฉันหรอกปัญหาที่เธอเจออยู่มันเล็กมันใหญ่แต่ละคนมีความเซนซิทีฟแล้วมีอิมมูนซิสเต็มอะที่ไม่เหมือนกันดังนั้นทุกปัญหาที่เราพูดอะเราเลยไม่ได้บอกว่าอันไหนเล็กอันไหนใหญ่แต่สิ่งที่กำลังพูดอยู่คือ common คือหมายว่าทุกปัญหาเนาะถ้าเราพูดกับตัวเราเองอย่างที่แนนบอกว่าฉันปลอดภัย all is well ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพื่อฉันหรือมันเกิดขึ้นเพราะมันอาจจะมีอะไรดีๆบางอย่างซ่อนอยู่หรือบางทีถ้าทำได้นะก็ให้กลับมาหายใจเข้าออกแบบยาวๆอันเนี้ยทางวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วว่าสามารถช่วย calm nervous system ได้ลมหายใจของเราสูดหายใจเข้าลึกๆอาจจะนับ1 ถึง 10ก็ได้แล้วแต่ลมใครจะได้แล้วก็ออก1 ถึง 10แบบยาวๆช้าๆทั้งระบบในร่างกายของเราเธอจะออโตเมติกคามขึ้นมาเลยค่ะ
สมมุติว่าเธอกำลังอยู่ในแบบกำลังออกไปอยู่ข้างนอกอยู่หรือกำลังเผชิญอะไรบางอย่างอยู่อะสามารถกลับมานั่งอยู่คนเดียวได้ไหมแล้วก็หายใจเข้าและออกซึ่งอันเนี้ยวิทยาศาสตร์ก็บอกแล้วว่ามันช่วยคามจริง มันก็คือการที่เราดึงสตินั่นแหละเนาะใช่เหมือนดึงสติกลับมาก่อนเพราะอย่างที่บอกทุกปัญหาบางทีมันต้องใช้เวลานิดนึงหรือว่ามันอาจจะมีช่วงเวลาที่มันพอสอาจจะไม่ได้มีความแบบยากอะไรมากแต่มันจะมีความพอสเวลาที่เราสติหลุดอะบางทีพอเรามานั่งคิดอีกทีปัญหาที่เราผ่านมาในชีวิตอะถ้าตอนนั้นฉันไม่ได้ฟรีกเอาท์จนเกินไปหรือว่าถ้าฉันดึงสติกลับมาได้เร็วความ damage ที่มันเกิดขึ้นหรือการแก้ปัญหามันอาจจะสั้นลงเคยเป็นไหมฉันว่าทุกคนเป็นจริงมันต้องแบบผ่านไปแล้วอะมันถึงจะมานึกย้อนแล้วว่าถ้ามีสติกว่านี้สักนิดนึงเนาะเรื่องราวมันก็คงไม่บานปลายหรือมันก็ไม่ใหญ่โตขนาดนั้นแล้วอันเนี้ยก็เกี่ยวนะเธอสามารถพูดได้เลยว่าเห็นไหมล่ะว่าที่ผ่านมาฉันเก่งแค่ไหนทุกปัญหาฉันยังผ่านมาได้เลยทุกครั้งที่เธอเจอปัญหาแล้วเธอมองกลับไปเวลาเธอฟรีกเอาท์อ่ะมันมองไม่ออกในเวลานั้นแต่เธอสามารถเอาเวลาในตอนนั้นอ่ะมาพูดในตอนนี้ได้ไหมว่าทุกปัญหามันจะผ่านไปเสมอเหมือนในตอนนั้นไงอาจจะมีการพูดให้กำลังใจตัวเองปลุกความจำเซลล์สมองcalm nervous system แล้วปลุกแบบความฮึกเหิมขึ้นมาว่าฉันก็เก่งนะฉันก็เคยผ่านมาแล้วนี่นาแต่ว่าคนส่วนใหญ่บางทีเขาก็ไม่ได้ไปนึกถึงสิ่งที่ดีหรือว่าชื่นชมตัวเองในอดีตไงเขามักจะไปนึกถึงแต่ปัญหาหรืออะไรที่เจอในอดีตไงมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยเขายังไม่สามารถ calm nervous system ได้เรื่องนี้มันเป็นสกิลอย่างหนึ่งการ calm nervous system เนี่ยแน่นอนมันฝึกได้กับการที่เราทำสมาธิหรือมี awareness หรือพูดง่ายๆคือเรามีสติเรื่องนี้มันคือสกิลอย่างหนึ่งถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆมันจะเก่งขึ้นครั้งแรกมันอาจจะยังทำไม่ได้ต่อให้วันนี้เราพูดไปทำแบบนี้นะคะอาจจะยังทำไม่ได้เลยทันทีแต่มันจะมีแกปคือฉันไปถามทุกคนมาที่ผ่านจุดที่เราแบบเรามาพูดเรื่องนี้กันทุกคนจะบอกว่ามันแกปมันจะสั้นลงจากที่ก่อนหน้านี้ฉันฟรีกเอาท์สมมตินะชั่วโมงนึงบางทีเป็นวันเลยมันเริ่มค่อยๆน้อยลงมันเริ่มค่อยๆผ่านมาครึ่งวันเป็น5 ชั่วโมงเหมือนอัพสกิลใช่เหมือนอัพสกิลเรื่องนี้สามารถฝึกเองได้ที่บ้านเหมือนเราเล่นของเล่นหรืออะไรนิดนึงอะที่เราแบบเคยผ่านด่านมาแล้วอะเหมือนเราก็จะมีสกิลแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าโอเคถ้าเจอแบบนี้มันต้องไปต่อยังไงถูกไหมแล้วก็อีกอันนึงอยากจะบอกคือเราอะอย่า beat yourself up เข้าใจไหมคือบางทีอะเราจะชอบคิดว่าพอปัญหามันเกิดขึ้นน่ะส่วนใหญ่คนน่ะจะโทษตัวเองอันนี้ต่างจาก self reflection นะอันนี้คือ blame อันนี้คือ shame คือรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำไปมันไม่ดีเลยแล้วก็จะจดจ่อกับความรู้สึกอันนั้นคือจะบอกว่าบางทีอะเฮ้ยเราต้องมี kindness กับตัวเองด้วยนะเราต้องมี compassion นะเวลาปัญหาเกิดขึ้นทุกครั้งอะคือแน่นอนไม่ได้อยากให้โทษคนอื่นหรือสิ่งภายนอกอยู่แล้วเวลาที่เรามาในจุดของ spiritual แต่ก็อย่าลืมว่าเราต้องอย่าลืมใจดีกับตัวเองด้วยแบบว่าไม่มีใครหรอกที่ตัดสินทำอะไรแล้วอะทำสิ่งที่แย่ที่สุดไม่มีใครหรอกนะที่บอกว่าที่ผ่านมาฉัน made the worst decision ไม่มีนะคะจริงฉันจะบอกว่าพวกเราทุกคนน่ะตัดสินและทำทุกอย่างอะจาก resource และ knowledge ที่เรามีณเวลานั้นนะอยู่แล้วสาเหตุที่เธอมองตอนนี้ว่าตอนนั้นไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยอะก็เป็นเพราะว่าเธอเก่งขึ้นแล้วไงเธอได้เรียนรู้เธอมีประสบการณ์อะไรบางอย่างเธอเลยมองย้อนกลับไปว่าโอ้ลุงเงี้ยตอนนั้นน่ะไม่น่าทำแบบนี้หรือโอ๊ยไม่น่าพูดแบบนี้เลยไม่มีใครหรอกที่มีช้อยอยู่ตรงข้างหน้าแล้วบอกว่าฉันน่ะจะเลือกช้อยที่แย่ที่สุดไม่มีใช่แน่นอนเรา calm nervous system แล้วเราพูดแล้วว่าทุกอย่างดีนะ all is well everything is working out I'm safe แล้วเธอต้องพูดด้วยว่าอย่างที่บอกคือเราจะต้องไม่ beat ourselves up อย่าทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดที่มันเรื่องมันผ่านไปแล้วอะตอนนี้เราต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบันว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นน่ะเราก็เก่งแล้วนะเว้ยที่เราเคยผ่านปัญหามาได้อะลองเปลี่ยนมุมมองเป็นแบบนี้ดีกว่าเรา shift focus แล้วเราcalm nervous system แล้วมันก็ยังรู้สึกว่าโอเคปัญหามันยังอยู่ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันมีวิธีอะไรได้อีกคือจริงๆถ้าในทางหลัก spiritual เลยอะคือเราจะต้อง act ว่าปัญหานั้นหายไปแล้วด้วยหรอนี่คือกฎที่อย่างที่บอกคือกึ่งมันจะเป็นสกิลที่ค่อนข้างกึ่ง manifestation กึ่ง reflection กึ่ง cause and effect คือผลของการกระทำของเราอ่ะมันจะมาปรากฏเสมออะไรแบบเนี้ยสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเธอต้องอย่าลืมว่าปัญหาณปัจจุบันเนี้ยที่มันเกิดอ่ะแสดงว่ามันมาจากอดีตเธออาจจะเคยทำแพทเทิร์นบางอย่างในอดีตซ้ำๆมันเลยมาปรากฏตอนนี้ณปัจจุบันนี้มันใกล้เคียงกับการเมินเฉยต่อปัญหาที่เกิดขึ้นไหมถ้าเป็นภาษาแบบฝรั่งก็คือแบบ stay unbothered
คือแบบว่าจะต้องรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยไม่ได้ผลกระทบอะไรกับฉันกึ่งชินชาแต่ไม่ได้อยากใช้คำว่าชินชาเหมือนประมาณว่าเรื่องเนี้ยเหรอก็ผิว พยายามอย่าทำให้ปัญหามันมารบกวนเรามีผลกระทบอะไรกับ มัน เรา ก็ merge ได้กับข้อแรกไงที่แบบว่าเราก็ shift focus ไปเลยเราเปลี่ยน โอเค คลื่นแล้วเราก็ act ว่าปัญหาเนี้ยถูกแก้ไขแล้วคือต้อง act เหมือนประมาณว่าเรื่องเนี้ยถูกแก้ไขแล้วบางคนบอกว่าอันนี้ก็ดูเพ้อเจ้อไปหน่อยดูกันว่าคุณก็ช็อตคัทเกินไปนะคะแต่จริงๆแล้วคุณต้องเข้าใจด้วยว่าทุกปัญหาที่มันมาอยู่ตรงหน้าเราอะทุกเรื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องดีไม่ดีอะมันเป็นผลของการกระทำของเรามันเป็นแพทเทิร์นบางอย่างมันคือ cause and effect ที่มาจากอดีตดังนั้นสิ่งที่เรากำลังจะไปอ่ะคือปัจจุบันถึงอนาคตถูกปะ โอเคคือปัญหาเนี่ยคือโอเคถ้าคุยกันในเรื่องของไทม์ไลน์มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันใช่ มันมีผลพวงมาจากอดีต ถูกต้องอันนี้ขยายความได้ให้ทุกคนเข้าใจใช่เป็นแบบนั้นคือถ้าพูดเหมือนเจาะเป็นดอทก็คือว่าปัจจุบันดอทตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ปัญหาเกิดขึ้นกับเรา ใช่มันมาจากดอทอันเนี้ย จา จากอดีตมาปุ๊บมาโชว์อัพ แล้วเราจะทำยังไงกับปัจจุบันเพื่อที่จะให้ปัญหาเนี้ยมันหายไปในอนาคต เพราะเธอยิ่งพูดถึงอดีตจะวนกลับมา เพราะว่านี่คือ law of attraction สมองของเราแยกไม่ออกว่านี่คืออดีตหรืออนาคต นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมบางคนเจอคนแบบเดิมมาแล้ว10 ปีทำอะไรก็ทำแบบเดิมคือฉันจะบอกว่าแพทเทิร์นเดิมๆผลมันก็จะเป็นแบบเดิมอันนี้คือกฎแบบ cause and effect อันนี้คือกฎของ universe ซึ่งทุกคนได้เหมือนกันเท่าเทียมกันหมดหมายความว่าถ้าเธออยากจะไปปัจจุบันถึงอนาคตเนี่ยเธอต้องเล่าเรื่องใหม่เธอต้องคิดเรื่องใหม่เพราะถ้าเธอคิดถึงอดีตปุ๊บมันจะกลับมาค่ะมันแค่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาคนแต่จะสังเกตได้ว่า subconscious หรือนิสัยหรือเหตุการณ์มันจะเดิมคล้ายๆแบบเนี้ยผ่านมาแล้วปีนึง5 ปี10 ปีก็ยังเป็นแบบเดิมใช่ เพราะว่าใครบางคนกับหลายๆคนเป็นนะก็คือชอบเล่าปัญหาเดิมๆที่เกิดขึ้นที่เคยเจอในชีวิตเล่าวนอยู่อย่างนั้นคือไม่เล่าเรื่องใหม่พอไม่เล่าเรื่องใหม่อนาคตคุณก็ไม่เปลี่ยนไงเราไม่ค่อยมีคนสอนเราเรื่องเนี้ยว่าจริงๆสิ่งที่มันเกิดมาในอดีตมันมาจบแล้วค่ะณปัจจุบันนี้จบอันนี้คือ finishing line จบแล้วเราจะไปต่อไหมมันเหมือนว่าคนที่เลือกไปต่อจริงๆกับปัญหาเนี้ยที่ผ่านมาคือเราเองนะคือฉันตั้งหากที่เลือกจะเล่าเรื่องอดีตซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่อย่างที่บอกบางอดีตมันเป็นเรื่องที่ดีก็ควรจะเอามาเล่าเช่นฉันเคยผ่านเคยมี challenge บางอย่างฉันเก่งมากเลยอันเนี้ยเอามาเล่าได้เพื่อให้รู้สึกว่าเขาจะมาปลุกความกล้าหาญปลุกความหวังความเชื่อแรงกายแรงใจมาใหม่แต่ถ้ามัวแต่เล่าแบบเมื่อก่อนนะฉันก็เป็นแบบเนี้ยละแกเรื่องนี้มันวนมาอีกแล้วฉันเจอแต่คนแบบเดิมๆเจ้านายคนเดิมๆงานเดิมๆเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เล่าอยู่แบบเนี้ยแน่นอนคุณจะออกจากวงจรเนี้ยไม่ได้อดีตมันจะกลับมาปัจจุบันอีกถ้าคนที่ขี้บ่นชอบบ่นมันก็ยิ่งทำให้ปัญหามันไม่หายไปจริงไหมถูกต้องค่ะการบ่นนี่คือการพูดแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วข่าวทาง spiritual คำพูดของเรานี่เหมือนกับไม้กายสิทธิ์เนาะคือลิ้นของเรานี่คือเวลาที่เราแบบพูดเนี่ยเหมือนไม้กายสิทธิ์เลยคำพูดของคุณมันเลยมีผลมากๆคือยิ่งคุณเล่าเรื่องแล้วเวลาคุณเล่าเรื่องอย่างที่บอกสมองเราได้ยินหูเราได้ยินnervous system ของเราก็เปลี่ยนไปตามเรื่องราวที่เล่าโดยอัตโนมัติเลยเวลาที่เล่าเรื่องแล้วเล่าเรื่องให้เหมือนรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่แก้ไขปัญหานั้นได้เรียบร้อยแล้วแบบ unborder ก็ไม่เป็นไรนะสรุปสั้นๆคือถ้าอยากออกจากปัญหาก็คือหยุดบ่น หยุดบ่นแต่เราก็อาจจะยังบ่นได้อยู่มันก็เป็นโกรธมันก็ยังโกรธอยู่มันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์เนาะมันก็มีอารมณ์บางทีมันก็อยากจะบ่นน้ำใจมันต้องมีมันต้องมีอารมณ์เนี้ยแต่บ่นแล้วไปต่อให้ได้ใช่บ่นเสร็จปุ๊บมันอาจจะมีโมเมนต์หนึ่งที่แบบว่าเอาวะฉันให้เวลากับตัวเองเนี่ยครึ่งชั่วโมงหนึ่งเนี่ยฉันจะเศร้าให้มันสุดก็ได้นะลองทำแบบนี้ก่อนน้อยจังเลยชั่วโมงนึง บางคนบ่นเป็นวัน3วัน7วันเธออาจจะลองก็แล้วแต่จากที่ฉันเคยบ่น1 อาทิตย์เริ่มจากเหลือสัก5 วัน 3 วันก่อนไหม1 วันเธอค่อยๆตั้งลิมิตของตัวเองดูสิคือค่อยๆฝึกตัวเองไปด้วยนะว่าโอเคฉันจะ allow myself เนี่ยที่ freak out แบบเนี้ยเป็นบ้าไปหน่อยเท่านั้นแล้วสักพักหนึ่งพอหลังจากวินาทีนี้นะดูนาฬิกาเลยนะคะฉันจะกลับมา calm nervous system ฉันจะกลับมาเล่าเรื่องใหม่แหละอันนี้ดีแล้วนอกจาก calm nervous system นอกจากการหยุดบ่นแล้วอยู่ให้ห่างจากสิ่งที่มา border เราอะไรเงี้ยเราจะต้องอะไรทำยังไงต่อถึงจะออกจากปัญหาได้คำพูดเราเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นคำพูดเราพูดอะไรแล้วได้แบบนั้นจริงๆมันคือกฎ
การสะท้อนอย่างหนึ่งดังนั้นถ้าคุณบอกว่านี่คือปัญหานี่คือ problem มันจะคือ problem ตลอดไปตลอดชาตินี้แต่ โอเค คนที่เขาออกจากปัญหาได้อะเขาจะมองปัญหาว่าเนี่ยเฮ้ยมันคือ opportunity มันคือ opportunity for growth บางอย่างเธอรู้สึกไหมว่าสิ่งที่เราทำเป็นอย่างแรกหรือสิ่งที่เราเจอแล้วเราแก้ไม่ได้สักทีอะissue อันเนี้ยส่วนใหญ่เราจะเรียกว่ามันปัญหาแต่มันอาจจะเป็น challenge ที่เราอะไม่เคยแก้มันเลยไงเป็นสกิลใหม่พอดีหรือเป็นอะไรบางอย่างใหม่ที่ไม่รู้จะทำยังไงอะเราก็เลยรู้สึกว่านี่คือปัญหาแต่จริงๆมันคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่มันมีคำพูดที่ว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแต่บางคนเปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤต ก็มีอีกจริงคือแทนที่จะเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองและแก้ไขมันกลับกลายเป็นโอกาสที่ทำให้เรายิ่งจมอยู่กับมันแล้วเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยคือสิ่งแตกต่างของคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่เขารวยหรือคนที่เขาแบบมี growth mindset ที่บอกว่าทำไม growth mindset ถึงสำคัญมากพอเราโตขึ้นมาแล้วอะจุดหนึ่งอะการศึกษาหรือสิ่งที่เราเป็นมายีนรูปร่างหน้าตาไม่ได้มีผลของคุณแล้วมันจะเป็น growth mindsetมันคือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมไหมที่จะเรียนรู้กับสิ่งนี้แล้วบางคนพอเขาเจอปัญหา problem เขาจะบอกว่าโอเค let's go let's see what I can do let's see what can I do คือเขาจะบอกว่าไหนลองดูดิว่าฉันจะจัดการปัญหานี้ยังไงคือเขาไม่ได้กลัวปัญหาด้วยนะเธอคือเวลาที่เธอแบบเจอปัญหาเธอกลัวปุ๊บอะแน่นอนพอเธออยู่ในความกลัวขึ้นเธอตกความคิดของเธอก็จะหมกมุ่นออกไม่ได้แต่ถ้าเธอมองปัญหาว่าอุ๊ยนี่คือโอกาสของฉันนะเนี่ยอุ๊ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยเจอมาก่อนเลยหรือว่าฉันจะทำยังไงดีนะที่ทำให้ปัญหาเนี้ยกลายเป็นโอกาสแล้วคำเนี้ยเป็นคำที่เธอสามารถพูดได้กับตัวเองและจักรวาลเรื่องเนี้ยมีข้อดียังไงบ้างส่งข้อดีมาหน่อยสิคะคือเหมือนเราอาจจะต้องหาสิ่งที่ดีในปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นใช่แต่ไม่อยากให้ใช้ปัญหาเลยเห็นไหมพอพูดคำว่าปัญหามันจะรู้สึกลบทันทีอะแล้วอยากจะให้คิดด้วยว่าสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราอะจักรวาลเกิดขึ้นเพื่อให้เราอะมีความเติบโตทุกอย่างคือความรักไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราซัฟเฟอร์ด้วยนะดังนั้นอยากจะให้ใช้คำนี้ซึ่ง spiritual leader หลายๆคนพูดคำนี้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นเพื่อฉันไม่ใช่กับฉันนะeverything happens for me ไม่ใช่ to me พอ to me ปุ๊บรู้สึกแบบฉันถูกเอาอีกแล้วทำไมซวยจังเลยทำไมดวงไม่ดีมันมาอีกแล้วทำไมต้องมาเป็นฉันอีกแล้วมันค่อนข้างจะ negative กว่าแต่พอมันเป็น for me ปุ๊บหรือแบบสิ่งเนี้ยมันเกิดมาเพื่อฉันมันฟังแล้วมันดูมีพลังที่จะสู้ใช่นี่มันคือพลังเพราะอย่างที่บอกทุกอย่างคือพลังงานเวลาที่เธอ create จากพลังงานแบบค่อนข้างที่จะแบบอ่อนนิดนึงเหมือนเวลาเล่นเกมอะเลือดกำลังจะหมดแล้วตัวต่อสู้อะกำลังแบบพลังอ่อนกับอีกคนหนึ่งหูพลังมาเต็มเลยขึ้นขีดเต็มปุ๊บแน่นอนเวลาเธอส่ง energy ไปอะส่งความตั้งใจและคำพูดไปอะมันจะมีความ powerful มากกว่าและผลลัพธ์มันก็เร็วกว่ามันไม่มีใครเลยหรอกนะในโลกใบนี้ที่ไม่เจอปัญหาหรือ problem หรือ new issue เราเจอทุกวันแต่ทำไมบางคนเขาออกได้ง่ายเขามี growth mindset เขามีคำพูดอะไรบางอย่างที่เขาพูดแล้วมันเวิร์กเวลาเธอไปเจอคนพวกนี้คนที่เขาประสบความสำเร็จอ่ะเขาจะสนุกด้วยนะกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเขาไม่ได้มองว่าสิ่งนี้คือปัญหาเขากำลังสนุกกับการเติบโตของเขาเป็นสกิลใหม่ๆขึ้นมาก็คือแบบอยากให้ทุกคนอ่ะคือสนุกกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่แต่บางทีพูดแบบนี้มันจะสนุกยังไงวะปัญหากำลังแย่อยู่กำลังเครียดเลยก็เลยต้องให้เปลี่ยนเป็นคำพูดแบบนี้แทนแล้วกันว่าเรื่องเนี้ยมันดียังไงกับฉันเรื่องเนี้ยกำลังสอนอะไรฉันอยู่ไม่เห็นหรอว่าที่ผ่านมาเวลาที่เราคิดได้ว่าเรื่องนั้นน่ะมันสอนอะไรเราอะมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งมันก็เหมือนบททดสอบอันหนึ่งที่เราต้องผ่านไปให้ได้ถ้าพูดว่ามันคือเทสก็คือเทสแต่ถ้ามองในมุมของจักรวาลน่ะก็รู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการอะบางทีมันคือเกมด่านนี้แหละเพื่อมันทำให้คุณเติบโตขึ้นอยากจะเป็นคนที่เติบโตขึ้นสมมตินะเธอคิดว่าจักรวาลจะส่งบททดสอบเดิมๆมาหรอเธอบอกว่าเธออยากโตจักรวาลจะไม่ส่งเกมเดินมาแล้วเพราะเธอรู้วิธีการเล่นแล้วตั้งแต่ต้นจนจบหรือส่งความอดทนมาหน่อยเธอไม่รู้หรอกว่าผลลัพธ์ของเรื่องนี้พอมันผ่านไปแล้วอะมันอาจจะ equal to ความอดทนหรือ growth อันนั้นอยู่จักรวาลจะส่งสิ่งที่เราจำเป็นนะ
what we need ไม่ใช่ what we want คือสิ่งที่เราจำเป็นต่อจิตแต่ละคนที่มาเกิดบนโลกใบเนี้ยเพราะทุกคนที่มาเกิดบนโลกใบเนี้ยก็อยากประสบความสำเร็จเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่แบบดีที่สุดแล้วจักรวาลรู้ดังนั้นทุกคนจะเจอโจทย์อยากให้คำนี้ว่าที่ไม่เหมือนกันหรือ problem หรืออะไรก็ตามแต่พอมันผ่านไปปุ๊บเรื่องเนี้ยถ้าวนกลับมาใหม่จะไม่ใช่ปัญหาแล้วมันจะทำได้ในทันทีใช่เหมือนเรามีสกิลในการแก้ถูกต้องแสดงว่าปัญหาก็คือแค่เป็นสกิลที่ฉันไม่เคยเล่นเองถ้าพูดกันแบบฟังง่ายๆทุกปัญหาแสดงว่ามันเจอครั้งแรก แล้วมันไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันช็อกอยู่ nervous system มันกลัวมันรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วฟีลแบบเราไม่รู้สึกไม่เซฟพอมันผ่านไปปุ๊บมาอีกรอบสิคะครั้งที่2ไม่เป็นปัญหา no problem นั่นเองแต่บางคนก็จะรู้สึกว่าจักรวาลรักฉันจังเลยนะเทสแล้วเทสอีกเพราะมาไม่หยุดหย่อนเพราะเธอไม่ผ่านจะได้จะก็บอกว่าวันนึงที่เธอมองเรื่องนี้ใหม่เรื่องนั้นมันอาจจะไม่วนกลับมาแล้วก็ได้แต่ก็อย่างที่บอกมันอาจจะมีเรื่องใหม่วนกลับมาอีกเพราะเรามาโลกใบเนี้ยเพราะเราต้องมาการเรียนรู้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันคือ soul journey ดังนั้นถ้าคุณมองว่าปัญหาคุณจะใช้ชีวิตเนี้ยแบบไม่มีความสุขด้วยหลายๆข้อที่กล่าวมาส่วนใหญ่คือมันจะต้องเริ่มจากตัวเองไม่ว่าจะเป็นการshift focus การ calm nervous system การมองปัญหาให้เป็นโอกาสหรืออะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ยส่วนใหญ่คือมันต้องเริ่มจากตัวเองอยากรู้ว่าแล้วคนรอบข้างที่อยู่ข้างๆเรามีผลไหมกับการแก้ปัญหาในชีวิตของเรามีผลมากบอกเลยอันเนี้ยถ้าเป็นทางลัดแบบถ้าพูดกันแบบว่าเป็นคนปกติที่เขาพูดกันเลยไปหาคนที่เขาเก่งกว่าเราหรือไปเจอคนที่เขาสามารถพูดเรื่องนี้กับเราได้หาทางออกหรือให้ไอเดียของเราได้คือแน่นอนส่วนใหญ่เวลาเราเจอปัญหาเราจะต้องยกหูโทรศัพท์โทรหาเราจะต้องการ second opinion third opinion ไม่ผิดบางทีไปถาม 4-5 คนไม่มีใครผิดเลยแต่เธอต้องดูด้วยว่าคนที่เขาพูดกับเธอพูดกลับมากับเธอในรูปแบบไหนเช่นเฮ้ยใหญ่จริงว่ะปัญหาเนี้ย เป็นเพื่อนที่แบบว่าเข้าใจเฮ้ยมันใหญ่ฉันเข้าใจ ใหญ่จริงด้วยจับมือเพื่อนแท้แกใหญ่จริงมันได้ไหมแบบเนี้ยเธอคิดว่ามันจะได้ไหมมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้คือเธอต้อง shift vibration ทั้ง shift focus ถ้าเธอไปหาคนที่มาคอนเฟิร์มว่าเนี่ยคือปัญหาของเธออีกไปหาเพื่อมาคอนเฟิร์มอีก2อีก3อีก4ว่าปัญหาใหญ่จริงเรียกว่าหาเพื่อนร่วมทุกข์มาทุกข์กับฉันหน่อยใช่แต่ไม่ออกนะคะอันนี้ถ้าเป็นเรื่องของ energy มันไม่ออกแต่ถ้าอยากจะออกจากปัญหาคือมันไม่ได้แล้วเธอต้องอย่าลืมเพื่อนที่เธอคบอยู่เนี่ยมันก็เป็นผลจากการที่มันคือ law of attraction อย่างหนึ่งคนที่เราคบเราก็รู้ว่ารอบๆข้างเราเราจะเจอบุคคลที่มี mindset มีแนวคิดที่เหมือนกันอยู่แล้วเราจะดึงดูดคนแบบนั้นมาอยู่แล้วดังนั้นการที่เขาคิดแบบนั้นถ้าคุณไปเจอคนแบบนั้นก็ไม่ได้ผิดแสดงว่าฉันก็ดึงดูดคนพวกนั้นนะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยฉันก็ต้องมา shift mindset ของตัวเองแล้วนี่ไงว่าฉันจะมองเรื่องนี้ออกยังไงดีก็ต้อง stay unbothered อย่างที่บอกถ้าคุณรู้แบบนี้แล้วทางที่ดีเป็นเรานะเราก็อาจจะไม่โทรคุยกับเขาในปัญหาเรื่องนั้นอีกก็พยายามไปหาสื่อหรือไปหาหนังสือเพราะว่าช่วงนี้เรามีอินเทอร์เน็ตเรามี AI เรามีแบบหนังสือแล้วก็เรื่องราว article หลายอย่างที่สามารถหาอ่านเองได้ที่มันสามารถทำให้ motivate ตัวเองขึ้นมาอาจจะดีกว่าแล้วอย่างที่บอกถ้าคุณ shift vibration แล้วมันอาจจะมีการแบบชิปเพื่อนด้วยก็ได้นะคือปัญหาเนี้ยคือถ้าสมมุติว่าโอเคถ้าเราอยากจะปรึกษาใครสักคนแล้วคือเขาแบบคลื่นเดียวกับเราไม่สามารถที่จะพาเราออกได้ก็คือไม่ปรึกษาดีกว่าเพราะเราต้องการคนที่อะไรรู้ป่ะคนที่แบบ burst eye view เราต้องการคนที่เหมือนแบบวันนี้เคยบอกว่าถ้าเรายืนอยู่บนยอดเขาเราจะไม่เห็นภูเขาเราต้องการคนที่เขาเป็นคนภายนอกเป็น observer ที่อยู่นอกภูเขาแล้วมองเข้ามาหรือเป็น bird eye view เหมือนเหยี่ยวที่มองลงมาแล้วเห็นทางออกเราไม่ได้อยากได้คนที่มีเลนส์มุมมองเหมือนกับเราเป๊ะเพราะเราจะไม่ออกจากตรงนี้เราต้องอยากได้คนที่เขามี experience หรือเขาเคยผ่านเรื่องนี้มาก่อนหรือคนที่เขาแบบพยายามมี growth mindset แล้วมองเรื่องนี้ว่ามันมีทางออกทุก problem มันมี solution อยู่เราเคยไปเจอรายการหนึ่งที่เขาบอกว่าแต่มันก็จะมีบางคนนะที่ every solution ก็เป็น problem ก็งงอีกคือแทนที่จะได้รับการแก้ไขปัญหากลายเป็นว่าเอา solution ที่เขาแนะนำเรามากลายเป็นอีกปัญหาหนึ่งเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะอันเนี้ยเราชินกับ surviving mode บางคนจะเรียกว่า
victim mindset แต่ไม่อยากให้ใช้คำนี้กับ victim mindset เพราะว่าอย่างที่บอกพวกเราโดนโปรแกรมกันมาความกลัวการมี doubt การที่ไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้อะทุกคนเวลาเริ่มอะไรใหม่เจอปัญหามันจะไม่ค่อย trust ตัวเองเราจะคิดก่อนว่าเราทำไม่ได้มันเป็นเหมือน reaction บางอย่างเลยอะแล้วการที่เราไปหาบุคคลที่เขาแบบมี reaction แบบเดียวกับเราอะเธอมันก็จะคือสมองเราอะมันคือมีอันนึงนิวตรอนที่เป็นว่า mirror neutron มันก็จะสะท้อนความกลัวเหมือนกันด้วยเวลาที่เธอยกหูหรือว่าไปหาใครที่เขาแบบมีความกลัวเหมือนกับเราอะมันก็จะออกจากเรื่องนี้ไม่ได้ถ้าสมมุติเราไม่เจอคนคนนั้นจริงๆคือเราก็ไปอ่านหนังสือหรือว่าหาข้อมูลหรืออะไรในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ได้ใช่ที่มันจะทำให้เราได้สามารถผ่านจุดนี้ไปแล้วถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนจากโลกภายในนะคุณเริ่ม shift focus คุณเริ่มมองแบบ problem คุณเริ่มมองว่าอำนาจทุกอย่างอยู่ที่ฉันสามารถเปลี่ยนเรื่องนี้ได้คุณแบบ self empowerment คุณเริ่มมีการแบบ start to have like growth mindset นะเดี๋ยวคนรอบข้างอะมันจะเปลี่ยนด้วยอันนี้เป็นผลของการที่คุณเปลี่ยนตัวเองคือถ้าวันหนึ่งที่คุณเริ่มโตขึ้นมีแบบ spiritual growth หรือว่า brainของคุณการสั่งจิตของคุณการสั่งสมองของคุณแล้วคุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่มีการ transform บางอย่างอะสิ่งรอบข้างจะเปลี่ยนหมดด้วยในเรื่องนี้แล้วจริงๆอะการที่อยากจะออกจากเรื่องอะไรที่สุดที่เราก็ยังทำกันทุกวันนี้พวกเราทุกคนทำกันหมดเลยนะคือก่อนนอนนะอยากจะมาให้แบบ set zero คือต่อให้วันเนี้ยทั้งวันคุณเจอเรื่องอะไรมาก็ไม่รู้อะก่อนนอนน่ะก่อนที่เราจะลงไปที่เดลต้าคลื่นเดลต้า8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงพวกเราทุกคนได้ฟรีเหมือนส่งจดหมายไปให้จักรวาลแล้วเราสามารถทำ1อย่างก่อนนอนได้แบบฟรีเลยคือขอบคุณสำคัญมากเลยเนาะเรื่องของการขอบคุณเพราะว่าจักรวาล love gratitude ก็คือจักรวาลน่ะชอบคนที่ขอบคุณแล้วเวลาเธอขอบคุณในสิ่งที่เธอมีอะเดี๋ยวภายนอกนะมันจะเปลี่ยนเองเหมือนที่บอกอะถ้าเธอ shift focus เธอไปโฟกัสในสิ่งที่ดีเธอ act เหมือนว่าปัญหานั้นนะมันผ่านไปแล้วก่อนนอนเธอขอบคุณในสิ่งที่มีเรื่องนั้นที่เธอคิดว่ามันใหญ่อะเดี๋ยวมันจะค่อยๆสลายก่อนหน้านี้ท่อน้ำเลี้ยงคือปัญหาท่อน้ำเลี้ยงคือความกลัวพอมันมีเหมือนถูกตัดท่อน้ำเลี้ยงอันนั้นน่ะปุ๊บแล้วเธอไปสร้างshift focus สร้างสิ่งใหม่ๆมองปัญหาว่าเฮ้ยสิ่งนี้มีอะไรดีนะเปลี่ยนขึ้นไปเจอคนใหม่ๆคนที่มี growth mindset ก่อนนอนขอบคุณเดี๋ยวรอดูว่าปัญหาอันนั้นน่ะจะมีความคลี่คลายมันเหมือนเราเล่นมนต์เลยอันนี้จริงๆมันเหมือนเราเสกแบบว่าไม่ต้องไปไฟต์ไม่ต้องไปสู้ไม่ต้องไปว่าไม่ต้องไปด่าไม่ต้องบ่นอย่างที่แกบอกพูดในเรื่องดีๆพูดในเรื่องอดีตที่มันเป็นเรื่องดีพูดในเรื่องอนาคตเล่าเรื่องใหม่แล้วขอบคุณก่อนนอนปัญหาเนี้ยอย่างที่บอกเราต้องขึ้นป้ายเลยค่ะ exit แน่นอน ออกแน่นอนรู้สึกว่าโอ้โฮวันนี้แบบว่าเข้มข้นนะไม่ต้องแบบอะไรมากมายแต่ว่าถ้าใครได้ฟังตั้งแต่ต้นนะแล้วก็เอาทุกข้อที่เราคุยกันวันเนี้ยเอาไปใช้เชื่อว่าปัญหาที่เขาเจออยู่ในชีวิตตอนเนี้ยยังไงก็คือได้รับทางออกแน่ๆใช่สำหรับเราอะบางปัญหามันสามารถออกได้แบบ 2-3 วันเลยเราเคยทำมาแล้วจริงๆในเรื่องของพลังงานแต่อย่างที่บอกคือเรื่องเนี้ยในเมื่อมันเล่นกับพลังงานแล้วเราเริ่มที่ตัวเราเองอะจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่บางคนข้ามคืนได้ไหมก็มีบางคนอาจจะใช้เวลาหลายเดือนก็อาจจะเป็นไปได้แต่ไม่อยากให้ยึดติดกับเวลาเพราะเราต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วทำตัวของเราเองอะให้ดีที่สุดค่อยๆพัฒนาสกิลไปแล้วผลลัพธ์มันจะออกมาแน่นอนโอเควันนี้โอ้โฮรู้สึกว่าเป็น EP ที่ค่อนข้างมีประโยชน์เริ่มจะมี education เฮ้ยเราเริ่มมีความรู้กันบ้างแล้วต้องแหละต้องแล้วแหละเพราะว่าอันนี้ก็หลาย EP แล้วนะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับ spiritual นะคะเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณแล้วก็รวมถึงว่าเราจะมีการใช้ชีวิตยังไงดำเนินชีวิตยังไงนะคะมีปัญหาเจอปัญหาอยู่แล้วอยากจะออกจากปัญหาที่เจออยู่นะคะก็นี่เลยทำทุกอย่างที่เรากล่าวมาแล้วก็คุยกันในวันนี้นะคะเราเชื่อว่าทุกคนนะคะจะต้องสามารถที่จะแก้ปัญหาในชีวิตของตัวเองได้อย่างแน่นอนค่ะใช่แล้วก็อย่าลืมว่าทุกปัญหาเป็นโอกาสในการเติบโตอยากให้คิดแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยไปคิดแล้วกันว่าเราจะมีคำไหนที่ใช้แทนคำว่าปัญหาไหมเพราะไม่ค่อยชอบพูดคำนี้เหมือนกันอาจจะเป็นแบบว่า challenge เรื่องท้าทายอุ๊ยเรื่องท้าทายมาใหม่ เรื่องใ
ใหม่ๆสกิลใหม่ๆมาอีกแล้วเหรอนี่ต้องไปหาคำใหม่ๆมาดีกว่าโอเคได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครนะคะอยากจะให้เรานะคะมาคุยกันถึงเรื่องราวอะไรหรือใครกำลังพบเจอเรื่องอะไรอยู่ในสาย spiritual นะคะอยากจะมาคุยกันนะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะเรายินดีที่จะมาพูดคุยกันนะคะแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในเรื่องราวของพลังงานในเรื่องราวของพลังจักรวาลในเรื่องราวของ spiritual ต่างๆสายจิตวิญญาณต่างๆนะคะยินดีต้อนรับทุกคอมเมนต์ทุกๆคนเลยค่ะ เนาะสำหรับวันนี้เราจะต้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฝากติดตามไว้ด้วยเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ